วัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจริงเบบี้จิงโกะนะคะวันนี้เรากลับมาพร้อมกับคลิปแต่งหน้าอีกคลิปซึ่งลุคนี้เนี่ยเป็นลุคที่จริงแต่งลง IG ไปก่อนหน้านี้ลุคนั้นคือไม่ได้ตั้งใจแต่งขนาดนั้นอะแต่ว่าคนดูสนใจกันวันนี้ก็เลยจะมารีครีเอทลุคนั้นแล้วก็ปรับอะไรนิดหน่อยเพื่อให้มันแบบถ่ายรูปสวยมากขึ้นเนาะก็เป็นว่าไม่รอช้านะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าวันนี้เนี่ยจริงจะเริ่มตั้งแต่การเตรียมผิวเลยเพราะว่าอันนี้ก็คือยังไม่ได้ทาอะไรทั้งสิ้นช่วงนี้เราก็ยังต้องปิดแมสกันอยู่เนาะคือจริงอะก็ไม่ได้ออกไปไหนบ่อยแต่ว่าเวลาปิดแมสอะก็คือจะมีสิวผดขึ้นทุกทีฉะนั้นถ้าเวลาที่จริงสิวผดขึ้นเนี่ยจริงก็จะกลับมาพึ่งตัวนี้นะคะก็คือน้ำตบเห็ดที่รักของจริงคือจริงรู้สึกว่าน้ำตบเห็ดอะเป็นหนึ่งในตัวช่วยที่ทำให้พวกสิวผดจริงอะยุบไวขึ้นในคลิป Best Skincare 2019เนี่ยจริงก็ได้บอกไปแล้วเนาะว่าจริงอะใช้น้ำตบเห็ดเป็นแบบเลเยอร์ฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาสาธิตการใช้แบบเลเยอร์ให้ดูด้วยแล้วก็ขวดอันนี้ของจริงอะเป็นขวดไซส์400 ml นะจะเห็นได้ว่าขนาดคือแบบใหญ่บิ๊กเบิ้มมากซึ่งอันเนี้ยมันคุ้มกว่าการที่เราซื้อ200 ml 2 ขวดและอันนี้คือจะเป็นลาย limited edition นะคะเขาว่างขายไปที่ King Power เมื่อไม่นานมานี้ก็วิธีลงน้ำตบเห็ดของจริงเนี่ยคือจะใช้เป็นเลเยอร์ใช่ไหมแล้ววันนี้เราจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า acupressure ด้วยใช้ร่วมกันมันจะทำให้แบบผ่อนคลายมากขึ้นแล้วก็ได้ประสิทธิภาพยิ่งขึ้นก่อนบำรุงผิวก็อย่าลืมล้างมือด้วยนะทุกคนเวลาใช้ก็คือต้องขยับก่อนขั้นตอนแรกเราจะเทน้ำตบเห็ดใส่สำลีให้ชุ่มๆแล้วก็เช็ดทั่วใบหน้านะคะเราสามารถใช้กับสำลีเช็ดเหมือนโทนเนอร์หรือว่าจะเทใส่มือก็ได้จากนั้นให้ใช้นิ้วชี้ทั้ง2 มือกดลงไปกลางคางแบบนี้นะคะลงน้ำหนักแค่พอให้เรารู้สึกถึงแรงกดนะจากนั้นก็หายใจเข้าลึกๆแล้วก็ค่อยๆหายใจออกเสร็จแล้วก็เทน้ำตบเห็ดใส่มือแล้วก็ตบเบาๆทั่วหน้าอีกเลเยอร์นะคะแล้วก็ประสานมือเหมือนเดิมใช้นิ้วชี้กดไปบริเวณใต้โหนกแก้มแบบนี้จากนั้นก็หายใจเข้าลึกๆอีกรอบต่อมาจะเลเยอร์ด้วยน้ำตบเห็ดอีกรอบนะคะและจะใช้นิ้วแทบๆทั่วใบหน้าแบบนี้เพื่อเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนแล้วก็จะทำทั่วๆแบบนี้เลยจากนั้นให้ใช้นิ้วชี้กดบริเวณใต้ตาเข้าหาจมูกนะคะแล้วก็หายใจเข้าลึกๆอีกรอบเพื่อให้รู้สึกผ่อนคลายสุดท้ายเราจะเลเยอร์น้ำตบเห็ดด้วยการเทใส่สำลีให้ชุ่มๆนะคะแล้วก็โปะเหมือนแผ่นมาสก์ไปที่หน้าผากแล้วก็บริเวณแก้มทั้ง2 ข้างแบบนี้แล้วให้ใช้นิ้วชี้กดบริเวณขมับแล้วก็หายใจเข้าลึกๆรอบสุดท้ายนะคะจึงจะทิ้งแผ่นสำลีไว้ประมาณ5 นาทีแล้วก็เอาออกนะคะหลังจากนั้นจะใช้เมกะมัชรูมเฟสเซรั่มทาทั่วหน้าแบบนี้นะคะพอเตรียมผิวเสร็จจะเห็นได้ว่าผิวชุ่มชื้นแล้วก็ดูโกลว์มากมันจะไม่หนักหน้าเลยแล้วก็สบายผิวสุดๆนี่นะคะบำรุงหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วผิวมันจะโกลว์อย่างที่เห็นเลยคือตัวเมกะมัชรูมทรีทเมนต์โลชั่นเนี่ยเขาขายดีเป็นอันดับ1ของแบรนด์ Origins อยู่แล้วแต่ตัวเซรั่มเนี่ยคือเขาจะเรียกว่าเป็นดูโอกับตัวน้ำตบเลยเขาก็จะเน้นเรื่องการปลอบประโลมผิวทำให้ผิวเราแข็งแรงคือพอผิวเราแข็งแรงเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาผิวอย่างเวลาที่เราต้องอยู่ห้องแอร์หรือว่าเดินทางไปต่างประเทศเจออากาศเปลี่ยนแปลงเจออากาศหนาวบ้างร้อนบ้างอะไรเงี้ยผิวมันอาจจะเสียสมดุลได้ซึ่งลายเห็ดอันเนี้ยเขาก็จะทำให้ผิวเราคงความสมดุลนั้นไว้จริงๆหลังจากที่จริงลงคลิป Best Skincare 2019 ไปแล้วก็แนะนำเรื่องการใช้น้ำตบเห็ดแบบเลเยอร์ก็มีคนไปทำตามหลายคนแล้วเขาแบบประทับใจซึ่งเราเนี่ยก็คือดีใจว่าถ้าใครยังไม่เคยลองก็ไปลองกันนะคะคือพอใช้คู่กับตัวเซรั่มแล้วก็ใช้เทคนิค Aqua Pressure ใช้เป็นเลเยอร์อย่างเงี้ยเขาก็จะให้ประสิทธิภาพแบบสูงสุดจริงๆเลิฟมากคนไปลองกันนะคะโอเคเรามาแต่งหน้ากันอย่างว่องไวนะคะก่อนอื่นเดี๋ยวจริงจะทาครีมกันแดดก่อนเพราะว่าเราจะต้องตากแดดงานผิววันนี้จริงแพลนจะถ่ายรูปกับแดดนะคะเลยจะเลือกรองพื้นงานผิวโกลว์เวลาถ่ายรูปแล้วแดดกระทบเนี่ยมันจะได้ดูสวยแต่คนผิวมันก็ควรใช้ไพรเมอร์แล้วก็เซตด้วยแป้งดีๆนะคะหรือว่าจะใช้รองพื้นแมตต์แล้วเติมไฮไลท์ก็ได้แล้วก็อย่าลืมกบใต้ตาด้วยนะคะคลิปนี้จริงใส่รายละเอียดโปรดักต์ทุกตัวที่ใช้ไว้ให้ใต้คลิปนะคะกดเข้าไปดูได้เลยสำหรับงานคิ้ววันนี้ขอเบาๆเป็นธรรมชาตินะคะใครคิ้วเข้มก็ใช้มาสคาร่าคิ้วสีอ่อนปัดไปได้เลยส่วนใครขนคิ้วอ่อนอยู่แล้วก็สามารถปัดแบบใสได้จากนั้นจะใช้ดินสอเขียนคิ้ววาดโครงคิ้วแล้วก็เติมบริเวณที่มันแหว่งนะคะจริงจะเติมเป็นเส้นๆไปนะไม่ต้องระบายถมนะคะแล้ววันนี้ก็จะเน้นแค่หางคิ้วอย่างเดียวเลยจากนั้นจะปัดมาสคาร่าคิ้วอีกรอบเพื่อเซตทรงคิ้วต่อมาจะลงแป้งฝุ่นทั่วๆหน้านะคะใครที่ไม่ชอบเวลาแป้งฝุ่นมันฟุ้งๆแบบจริงเนี่ยแนะนำให้ใช้พัฟปบไปก่อนแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้แปรงปัดทั่วๆหน้ามันจะได้งานผิวที่ไม่แมตต์เกินไปด้วยงานตาวันนี้พอยจะอยู่ที่อายไลเนอร์สีฟ้านะคะจึงเลยจะเลือกอายแชโดว์ที่เป็นสีน้ำตาลโทนอุ่นๆใครจะใช้บอนเซอร์ปัดก็ได้เหมือนกันนะคะสีน้ำตาลโทนนี้มันเป็นโทนสีที่เข้ากับสีฟ้าแล้วมันก็ช่วยขับสีผิวด้วยจึงก็จะเป็นฟุ้งๆทั่วเปลือกตาบนแล้วก็ล่างแบบนี้เลย
จากนั้นจะใช้สีแชมเปญแต้มใต้ตาให้มันดูสว่างขึ้นนะคะอันนี้จริงติดสติกเกอร์ตา2ชั้นก่อนแล้วค่อยกรีดอายไลเนอร์นะคะเพราะว่าเวลาลืมตาเนี่ยมันจะได้ระดับอายไลเนอร์ที่พอดีสำหรับอายไลเนอร์สีฟ้าเราก็จะเริ่มกรีดจากกลางตาก่อนนะคะเพราะว่าอยากให้พอยต์มันอยู่ที่หางตาแล้วอายไลเนอร์สีเนี่ยเราสามารถกรีดยาวๆได้เลยแล้วถ้าใครชั้นตาหนาก็สามารถกรีดหนาๆได้จากนั้นก็กรีดอายไลเนอร์สีดำนะคะอันนี้ก็สามารถเริ่มตั้งแต่หัวตาได้เลยจริงจะกรีดตามรอยเส้นสีฟ้านะคะแต่ว่าจะให้มันบางกว่าเวลาลืมตามามันก็จะเป็นแบบนี้แล้วเราก็จะดัดขนตาให้งอนๆแล้วก็ปัดมาสคาร่ากันเลยเนื่องจากวันนี้เราใส่คอนแทคใสฉะนั้นงานขนตาสำคัญมากจึงจะปัดทั้งขนตาบนแล้วก็ล่างให้ฟูๆเป็นช่อสวยๆแบบนี้นะคะเวลาขนตาสวยเนี่ยมันจะช่วยทำให้ตาธรรมชาติเราดูสวยขึ้นเสร็จแล้วก็จะปัดบลัชชมพูทั้งหน้าแก้มแล้วก็ข้ามจมูกเลยงานปากจะทาเป็นโทนสีส้มนะคะจึงจะลงลิปจิ้มจุ่มแล้วใช้นิ้วเกลี่ยก่อนจากนั้นจะลงลิปที่มีความวาวทับไปให้ปากดูจุบุแล้วเราก็จะมาคอนทัวร์กรอบหน้ากันนะคะจะปัดทั่วๆกรอบหน้าแบบนี้เลยแล้วก็อย่าลืมปัดสันจมูกด้วยพอคอนทัวร์เสร็จจริงเห็นว่าจริงอยากได้ลิปที่ดูชัดกว่านี้ก็เลยจะขอเติมสีแดงข้างในนิดนึงแล้วก็จะปัดไฮไลท์กันนะคะจะแต้มไปที่บริเวณปลายจมูกแล้วก็สันนะคะและจะใช้แปรงปัดเหนือโหนกแก้มให้มันพุ่งๆเลยแต้มคิ้วปิดสโบว์นิดนึงแล้วก็คอนทัวร์ใต้ริมฝีปากแบบนี้มันจะทำให้ปากดูน่าจุ๊บมากขึ้นและนี่ก็เป็น finish look นะคะทรงผมนี้จริงเคยทำ how to ไปแล้วสามารถเข้าไปดูได้เลยเดี๋ยวจริงใส่ลิงก์ไว้ให้และนี่จริงก็ปัดบลัชสีส้มทับไปนิดนึงตอนถ่ายรูปนะคะเพื่อให้โทนสีทุกอย่างมันดูชัดๆคือสีฟ้าเนี่ยมัน complement กับสีส้มแล้วก็น้ำตาลนะคะถ้าเราบาลานซ์สีให้พอดีเนี่ยมันจะออกมาแบบนี้เลยโอเคก็หวังว่าจะชอบลุคนี้นะคะคือดูอย่างเงี้ยมันอาจจะดูตลกแต่ว่าถ่ายรูปมามันน่ารักมากเลยนะก็ถ้าใครอยากลองอะไรใหม่ๆหรือว่าเบื่อไม่รู้ว่าอยู่บ้านจะถ่ายรูปยังไงดีไอเดียนี้ก็เวิร์กเหมือนกันนะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย